วัลด้วยแล้วก็กรรมการเนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าจะให้รางวัลหนังเรื่องอะไรนะครับแต่ว่าทั้งนี้ก็สามารถแลกเปลี่ยนคอมเมนต์หรือว่าใครมีคำถามอะไรอยากถามก็สามารถถามได้ครับเชิญใครอยากแลกเปลี่ยนอะไรก็เชิญนะครับอยากถามโปรเซสในการได้หนังมาคือรับจากคนที่ส่งเข้ามาอย่างเดียวหรือว่ามีการไปเทศกาลแปลด้วยค่ะ I want to know the process of how you getting films for Signes de Nuit. So first of all, I travel a lot to other festivals to see most large quantity of films which I can see because you know some festivals are well known, some are very well known, so they get an enormous amount of submitted films. But it is not always the best situation for a filmmaker to send, let's say, Oberhausen have 6,000 submissions and 100 films get been chosen more. So it is very difficult for a film to get chosen by this in this way. But there are very specific festivals worldwide, but of course they are not so much known. So a festival have to make his own way to come to the films, and this is what I'm trying to do, just to go to the other places, to pick films up which I found interesting and to take contact with the directors. Besides of this, also we have directly submissions, of course, and I try to see every film, which not means to be sincere that I see every film completely, because sometimes I can decide quite quickly if a film is fitting in our concept. When it is not fitting, it doesn't mean it's not a good film, but it's just not fitting in the concept. ก็วิธีการได้หนังมานะครับส่วนใหญ่ก็จะได้จากการเดินทางไปตามเทศกาลต่างๆแล้วก็คือไปดูหนังตามเทศกาลต่างๆแล้วก็เลือกหนังที่ตัวเองสนใจมาซึ่งเทศกาลเนี่ยมันก็มีเยอะมากแล้วก็บางเทศกาลเนี่ยมันก็มีหนังเยอะเป็นจำนวนมากไม่ใช่หนังทุกเรื่องที่จะฟิตอินกับเทศกาลใดเทศกาลหนึ่งเช่นโอเบอร์เฮาเซนเนี่ยมีหนังที่ส่งเข้าไปเนี่ยประมาณ 6,000 เรื่องแล้วก็ฉายได้แค่ประมาณ100 กว่าเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นก็เขาก็เหมือนกับพยายามมองหาหนังที่เหมาะกับเทศกาลจากการไปเทศกาลต่างๆแล้วก็อีกทางหนึ่งก็คือเปิดรับซับมิตจากคนทั่วไปด้วยซึ่งเขาอาจจะไม่ได้ดูหนังที่ซับมิตมาแบบละเอียดทั้งหมดแต่ว่าก็ดูว่าเรื่องไหนที่มันเหมาะจะเข้ากับเทศกาลได้บ้างเรื่องไหนที่มันไม่เหมาะกับเทศกาลซึ่งการที่หนังที่มันไม่ได้รับคัดเลือกเนี่ยไม่ได้แปลว่าหนังไม่ดีมันแค่ไม่ฟิตอินกับเทศกาลซึ่งแต่ละเทศกาลก็จะมีทางเลือกของตัวเองมีวิธีคิดของตัวเองอยู่ So like the film selection that you select to screen in Thailand, is this the same as like any other country? It is. ก็คำถามก็คือหนังที่ฉายในเมืองไทยเนี่ยเหมือนหรือต่างยังไงกับหนังที่ฉายที่อื่นครับ It is not a specific Thailandese selection. So my question have not been, this is in Thailand, so which films can be fitted in. So our criteriums of films we are choose or not to choose are always the same wherever we are. But there are always some films new which come into the program and some older films fall out. Because permanently I'm seeing films, we get submissions, so I try always picking up new films for the next place where we are, and of course because of space and time limits, other films I couldn't screen anymore. It's an organic process of coming and going. ก็เขาไม่ได้เลือกหนังว่าแบบเลือกมาสำหรับฉายในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับไม่มีคุณทีเรียนี้ในการเลือกหนังคุณทีเรียในการเลือกหนังก็คือเป็นหนังที่มาในช่วงเวลานี้พอดีเช่นอาจจะเป็นหนังที่เพิ่งคือคุณทีเรียในการเลือกหนังแต่ละพื้นที่เนี่ยมันเหมือนกันก็คือเป็นหนังที่เพิ่งมาถึงเพิ่งได้ดูหรือว่าส่วนใหญ่นี่ก็จะเป็นหนังใหม่ที่เพิ่งได้ดูแล้วก็
หนังเก่าก็จะมีบ้างแต่บางเรื่องเขาก็เลือกไม่ได้เพราะว่าอาจจะฉายไม่ได้อีกแล้วกับติดลิขสิทธิ์อะไรแบบนี้แต่การเลือกนี่ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะต้องเป็นหนังสำหรับที่ฉายในเมืองไทยเท่านั้นมันก็เป็นการไปมาของภาพยนตร์ Are you the only one who selected all these films? Yeah, ก็ถามว่าเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่เลือกหนังในเทศกาลนี้ครับ unfortunately, yes. ซึ่งช่วยไม่ได้นะครับมีคนเดียวครับเป็นคนเลือกเอง I have to see around 3,000 films every year to make programs like this. Of course, sometimes I have tried to find other people around me who helps me in this pre-selection process. But because we have no really subventions and help, and it is really a hard job to do, to see much films, it costs much time. So it doesn't really work out up to now. And I sometimes send little packets of 25 films to people I trust in their choice. But then it takes, let's say, 4 weeks that I get an answer back, and I could see the same quality of films in 2 days, so it is too slow. ก็คือปกติเนี่ยปีหนึ่งเขาต้องดูหนังประมาณ 3,000 เรื่องนะครับเพื่อจะเลือกหนังในโปรแกรมแล้วก็คือเขาก็พยายามจะหาคนช่วยทำคล้ายๆ pre-selection ก็คือเลือกหนังให้ก่อนเป็นคนที่เขาไว้ใจอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะส่งหนังเขาเคยทำวิธีการแบบส่งหนังไปแบบ25 เรื่องให้คนช่วยเลือกเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่ามันใช้เวลานานมากกว่าจะเลือกได้เช่นแบบอาจจะเป็นเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายสิ่งที่เขาต้องทำก็คือเขาก็ต้องดูไม่แตกต่างจากเดิมก็เลยตอนนี้เขาเลยเป็นคนเดียวที่เลือกหนังในเทศกาลนี้ But what is also true is that I try more and more to get curated programs from people who know much more about specific situations, who understand our concept and to help me to find the right films which normally I never would find. And then we have some curated projects in our festival too. ก็ตอนนี้ก็พยายามจะทำคล้ายๆกับว่าเป็นคิวเรตโปรแกรมนะครับก็คือหาคิวเรเตอร์ที่รู้ในเรื่องที่เฉพาะเจาะจงหรือว่ารู้ในทีมของเทศกาลที่จะช่วยคิวเรตโปรแกรมมาฉายมากขึ้นให้มันเป็นโปรแกรมที่มันเฉพาะมากขึ้นนะครับ Any more question มีคำถามหรืออะไรอยากจะแลกเปลี่ยนก็ยินดีนะครับหรืออยากจะคอมเมนต์เกี่ยวกับหนังที่ได้ดูก็ได้ So then maybe you could elaborate more about the concept, the heart, like the heart of Signes de Nuit. Well, yes. ก็คือสรุปก็คือเมื่อกี้ที่คุณดีเตอร์พูดเรื่องว่าการเลือกหนังขึ้นกับว่ามันฟิตกับเทศกาลไหมก็เลยอยากถามว่าส่วนที่เป็นแกนของเทศกาลที่เป็นจุดหลักยึดว่าจะเลือกหรือไม่เลือกนะเรื่องหนังเป็นยังไงอยากให้คุณที่ลองอธิบายเพิ่ม The concept is very simple, and you can read it on our website. We are looking simply for films who have the capacity of developing in a sensible way our realities today, worldwide, with an interest not of globalization, which mean this common perception of the problems, but a differentiation, how people perceive their reality in a culturally spoken, very specific way. So this kind of films can have a political dimension, a social dimension, a philosophical dimension, a reflection about technology. It can speak about detailed problems like healthcare or acceptance of minorities, whatever. But there should be a really question, not an answer, but a real question in the film, an observation. This is one point. This is a base. And then about the base, it's a higher line, and the higher line would be when these kind of films are made
in an adequate, astonishing, aesthetical way, even better. So this is surely we will choose a film like this. But the first argument is the necessity, and the second is the supremacy, if I can tell you. ยากมาก คือเลือกหนังที่มีอะไรมีความสามารถที่จะพูดถึงสิ่งต่างๆที่ไม่ใช่แค่พูดถึงโลกาภิวัตน์อย่างเดียวแต่พูดถึงแต่มีความอ่อนไหวแล้วก็มีประเด็นที่พูดถึงสิ่งต่างๆได้ตั้งแต่เทคโนโลยีหรือว่า it's very hard I try to ชนกลุ่มน้อย เอาชื่อหน่อย translator มาแล้ว เท่าที่ฟังทันนะฮะก็เหมือนกับว่าในขั้นแรกก็คือเรื่องหนังที่มีเนื้อหามันไม่ดี คือเรื่องหนังที่มีประเด็นเนื้อหานอกจากไปที่ว่าโลกาภิวัตน์เทคโนโลยีพูดถึงชนกลุ่มน้อยพูดถึงอะไรสุขภาพประวัติศาสตร์หรืออะไรใดๆแล้วก็จะมีในขั้นกว่าหลังจากที่ผ่านพื้นฐานในเกณฑ์การเลือกหนังคือขั้นพื้นฐานของเนื้อหาแล้วก็จะมีขั้นเกี่ยวกับคล้ายๆกับเชิงสุนทรียศาสตร์ของหนังแต่ละเรื่องว่ามันมีการคิดพลิกแพลงหรือว่าหาทางใหม่ๆในการนำเสนอยังไงคือไม่ใช่แค่เนื้อหาว่ามันเป็นเนื้อหาแบบว่าไงเนื้อหารักโลกจังเลยมันต้องมีที่มีความเป็นกวีมันคือมันต้องมีมาพร้อมกับมาพร้อมกับการทำให้เป็นศิลปะที่มันมีความไปไกลกว่าวิธีการเล่าแบบเดิมๆในประเด็นนะครับประมาณ So I will answer now in more short sequences so that you can maybe translate step by step. In other words, we are looking for films which have the capacity of communicating a specific reality in a specific situation to other cultures. คือต้องการหนังที่มีความสามารถที่จะสื่อสารกับผู้ชมที่โดยหนังที่มันสามารถที่จะประเด็นที่มันเฉพาะสถานการณ์ที่มันเฉพาะใช่ก็คือเหมือนกับว่าอยากได้หนังที่มันพูดถึงประเด็นที่มันค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจงไม่ใช่หนังที่พูดอะไรก็ได้เพื่อที่จะไปสื่อสารถึงคนดูคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นๆเป็นต้น And the aim of this activity is of course to give a certain liberty to people that they know more exactly what is going along in other places today in our societies, that they can compare, that they just can be not anymore the victim of what they get told in their only and simple place. ฝั่งนี้คือคล้ายๆกับว่ามันเป็นหนังที่ทำให้คนในอีกวัฒนธรรมหนึ่งได้มองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอีกวัฒนธรรมหนึ่งเพื่อที่จะไม่เปรียบเทียบกันแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของสถานการณ์แบบนั้นหรือกลายเป็นคนแบบนั้นไปด้วย And this kind of films have the possibility, the potentiality to show you really details which you even couldn't see when you would go to another place as a tourist or whatever. You would not have access to all a set of situations, but I think we all should do the best to know a little bit more about these kinds of cultural differences and situations. ก็คือเหมือนกับว่าต่อให้ผู้ชมจะไม่ได้จำเป็นจะต้องเดินทางไปในประเทศนั้นๆหรือสังคมนั้นๆเงี้ยแต่หนังพวกนี้ก็เหมือนที่จะให้ช่องทางที่เราจะเข้าไปสัมผัสความต่างทางวัฒนธรรมหรือว่าทางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องตัวเราเองต้องไปสัมผัสมันจริงๆแต่ว่าหนังมันพาเราไปได้น่าจะคือมันเหมือนกับไปไกลกว่าการที่คุณไปเดินทางไปในฐานะทัวริสต์ก็ไม่ได้ทำให้คุณได้สัมผัสสถานการณ์แบบนี้มันเป็นหนังที่มันมากกว่าแค่การเดินทางไปเที่ยวชมแต่มันเป็นสถานการณ์ที่มันเฉพาะเจาะจง So other questions please. We can also talk a little bit about certain films, but I will not
valorize the film. But if you have some questions, we can talk about it, of course. I want to ask about the last film of the documentary program, Our Terrible Country. Is there any context, other context or specific context about the films or the directors, or how did you get the films? What Special context. What do you want to say with context? like the statement of the directors, or even a political context also, because I don't think most of us know much about what happened in Syria right now. คือถามเกี่ยวกับเรื่องหนังที่สุดท้าย Our Terrible Country ในโปรแกรม documentary ครับว่าอยากให้อธิบายว่ามันมีประเด็นเพิ่มเติมที่เราควรจะรู้ไหมเช่นมีบริบทแวดล้อมยังไงหรือว่าอย่างน้อยก็อาจจะเป็นเรื่องประเด็นทางการเมืองที่เกิดขึ้นในซีเรียเพราะว่าคิดว่าหลายๆคนก็อาจจะงงๆว่าเหตุการณ์จริงๆมันเป็นยังไงบ้างนะครับ Well, I found this film in another festival 1.5 years ago in Marseille's festival FIT, which is a very good one because it's also very open for experimental forms of documentaries. ก็คือไปเจอหนังเรื่องนี้วันเชียร์สักก็ FIT in Marseille. ฟิกอ๋อก็คือเทศกาลฟิกที่เมืองมาร์เซย์ที่ฝรั่งเศสนะครับซึ่งก็เป็นเทศกาลที่ดีเพราะค่อนข้างเปิดกว้างกับหนังทดลองที่เป็น only for documentaries or any Yeah, only for documentaries, but also experimental. อ๋อก็คือให้กับหนังสารคดีและหนังสารคดีทดลองด้วย And to see this kind of films, it's a big difference to know about the situation and generally, let's say statistically, how many deaths, how many attacks in which regions, but really to see what does it mean is quite another thing. To see people living in these concrete conditions. คือการได้ดูหนังเรื่องนี้มันเป็นคนละเรื่องกับการอ่านเจอข้อมูลเกี่ยวกับคนตายหรือสถิติการเสียชีวิตหรือผู้บาดเจ็บในซีเรียเองนะฮะคือการได้ดูหนังมันเหมือนกับว่าได้ดูจริงๆว่าจริงๆแล้วคนเขาอยู่กันยังไงวะในสถานการณ์แบบนั้น But besides the general question of the destruction in Syria, this film has a dimension of reflecting the problem from an intellectual who has been resistant in his own country for years, and he was 20 years in prison under the Assad regime. คือแล้วหนังมันก็ค่อนข้างที่จะไปโฟกัสที่ชีวิตของปัญญาชนนักเขียนคนนี้ที่ต่อต้านรีจิมหรือว่าเผด็จการในซีเรียมาโดยตลอดตั้งแต่เขาติดคุกอยู่เกือบจะ20 ปีเกือบ20 ปีมานะฮะแล้วพอออกมาเสร็จก็มาเจอกับไอซิสกลุ่มนี้ So he had tried everything to change something from inside the country, but now something happened which is so destructive that even a personality who has risked so much inside the country that he decided there is no way I have to go out here, and to go out is a life risk by itself too. And the film is about his very personal conflict and the conflict of his friends to go alone and to leave the other one behind. The family, the friends. คือพอถึงจุดหนึ่งไอ้ประชาชนหรือนักเขียนคนนี้ฮะก็รู้สึกว่ามันแทบจะไม่สามารถที่จะคือตอนแรกเขาก็รู้สึกเขาเปลี่ยนแปลงภายในประเทศได้แต่พอถึงจุดนึงรู้สึกว่ามันแทบจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ก็เลยต้องหนีออกไปแล้วเหมือนกับว่าปัญหาการหนีออกไปมันก็เหมือนกับมีปัญหาตามมาก็คือคนเราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวก็ต้องมีเมียมีครอบครัวมีเพื่อนอยู่ฮะแล้วเหมือนกับว่าเราจะไปโซโล่จริงๆหรอแล้วคนที่อยู่ข้างหลังเราทิ้งเขาได้ไหมอะไรอย่างนี้ And it's also the reflection about the inner doubts of intellectuals and the real problematics, what we can do and what we should do, because the situation is so complex. Then even somebody who has been in this country observing it politically was the most respected intellectual to analyze his own country
even him at the end, he said, I don't understand anymore really what is going on. คือและสถานการณ์ในซีเรียมันซับซ้อนมากจนถึงขั้นที่แม้แต่ว่าไอตัวปัญญาชนคนนี้ ซึ่งก็อยู่ในประเทศแล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงอะไรมาโดยตลอดเนี่ยก็ยังมีปัญหาอย่างเช่นที่ในตอนจบของหนังเขาพูดว่าเขาเองยังเนี่ยไม่สามารถเข้าใจไม่เข้าใจความซับซ้อนของสถานการณ์นี้ไม่ได้อยู่ดีต่อให้เขาอยู่มาโดยตลอดเนี่ย And there are some moments in the film where it gets clear, not only spoken out by himself, but also of his friends, that he said, we have thought we only have one enemy, but there are much more of them, and we have underestimated who could be our enemies, and therefore our first reactions, our first strategies has been wrong. ก็คือมันก็จะมีท่อนหนึ่งในหนังที่พูดว่าคือตัวด็อกเตอร์นี่ไม่ได้พูดเองแต่เป็นเพื่อนของเขาพูดว่าเราแรกทีเดียวเราคิดว่าเรามีศัตรูแค่คนเดียวแต่ว่าจริงๆแล้วเรามีศัตรูเยอะมากก็เราประเมินตัวเองต่ำมากว่าใครจะเป็นศัตรูเราบ้างแล้วมันอาจจะเป็นไปได้ว่าไอ้ยุทธวิธีแรกที่เราใช้ในการต่อต้านเนี่ยมันผิดมันก็เลยทำให้เรามาถึงจุดนี้So it is a very sincere and very honest film about the limitations of intellectuals to act in societies which are decomposed and which have not really a political situation but more a situation of power systems which are influence each other, and it's difficult to analyze the meta game above the parties which are on the surface. มันเลยเป็นหนังที่ไม่ได้ที่พูดถึงข้อจำกัดของการเป็นปัญญาชนในการจัดการกับปัญหาภายในประเทศทั้งปัญหาการเมืองหรือปัญหาที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นก็คือเรื่องของระบบอำนาจที่มันครอบคลุมประเทศอยู่ But the best way to come into a question like this is to ask who is profiting from all of this, who makes profit with Syria actually, and if you start to see the situation from this side, you will come to very strange answers. ก็คือคำถามที่น่าสนใจตามมาคือแล้วใครได้ผลประโยชน์จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ใครได้ประโยชน์จากการที่ซีเรียจะเป็นแบบนี้ต่อไปและถ้ารู้คำตอบก็จะรู้สึกมันประหลาดพอรู้คำตอบรู้สึกว่ามันประหลาดดี